ครับวันนี้ก็400นะครับวันนี้เราจะเอารถไปล้างโซ่นะครับพอดีตั้งแต่ที่ซื้อรถมายังไม่ล้างโซ่เลยวันนี้ก็ว่างๆนะครับเดี๋ยวจะเอารถไปล้างโซ่กันเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับเราก็จะไปล้างไม่ไกลนะครับแถวเสรีไทยใกล้ๆที่พักไปเลยครับว้าวสับเกียร์ไม่เข้าชิดซ้ายบางกะปิเดี๋ยวเราออกฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับบางกะปิแต่เราไปได้ไปบางกะปิเราจะไปเสรีไทยนะครับถนนโล่งดีว่ะเห็นเขาบอกว่าเปิดทุกวันนะครับทักไปในเพจเขาแล้วเลยซูโม่นะครับจอดไหนวะเนี่ยตอนนี้เราก็ถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดีครับพี่ล้างโซ่หน่อยครับพี่ครับล้างโซ่อย่างเดียวใช่ครับ
ครับตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันนะครับ ก็ถือว่าล้างโอเคครับ ดูในรีวิวเมื่อเช้า ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันนะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็มาล้างโซ่นะครับอย่างเดียว ก็บริการดีครับทำเหมือนในรีวิวที่ผมดูมาเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เชิญได้นะครับเสรีไทยตรงข้ามกับ68หรือเปล่าประมาณนี้66ก็บริการดีครับ ผมล้างโซ่อย่างเดียว แต่พี่เขาล้างสีให้ผมด้วย ก็ทำทุกอย่างเหมือนในรีวิวแล้วครับ ก็ถือว่าราคาก็โอเค150 บาทไม่ถือว่าแพงบริการดีครับล้างโซ่เป่าลมเป่าทุกอย่างสุดยอดเลยถือว่าโอเคน่าจะได้มาพบเจอกันใหม่อีกอยู่ถ้าใครสนใจก็มาแวะได้นะครับผมว่านะกับสิ่งที่เรารักเราใช้งานอยู่ทุกวันพอดีเมื่อเช้าดูในรีวิวไปก็เลยแวะมาเช็คครับเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันเลยร้านก็ไม่ไกลนะนิดเดียวฮึบโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องอุดมศักดิ์ Z400 นะครับ